เรือธงฟ้านะครับเรือธงฟ้าเนี่ยคือเซกชันหนึ่งของเรือด่วนเมื่อสมัยก่อนนะครับแต่หลังจากที่เรือธงฟ้าเกิดขึ้นเนี่ยเรือธงฟ้าเนี่ยมันมีความแปลกอยู่อย่างนะครับมีเสน่ห์อยู่อย่างก็คือเรือเราเนี่ยเป็นเรือใหม่คือช่วงแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยเซกชันของเรือธงฟ้าเนี่ยมันเป็นเรือใหม่นะครับแล้วก็วิ่งโดยสารโดยแบ่งเวลาเฉพาะก็คือช่วง 10 โมงถึง 3 โมงเย็นนะครับปรากฏว่าช่วงเวลาแรกที่เรือธงฟ้าวิ่งเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยมันไม่เหมือนกับเรือธงอื่นเลยไม่เหมือนเรือธงส้มที่เราใช้บริการกันไม่เหมือนเรือธงเขียวต่างๆแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวนะครับพอปรากฏว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยท่านประธานของเราเนี่ยคุณสุภาพันธ์นะครับพิชัยนรงค์สงครามนะครับท่านเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยในเมื่อช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีแต่นักท่องเที่ยวแล้วธงนี้เนี่ย70-80%เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวทำไมเราถึงไม่สร้างโปรดักต์นี้ขึ้นมาเลยนะครับสร้างโปรดักต์นี้ขึ้นมาก็คือตอบรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับพอไอเดียนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรือที่เราเรียกว่าเรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทหรือในแม่น้ำเนี่ยเขาจะรู้จักเราในนาม CTB นะครับแนวคิดการก่อตั้งบริษัทก็อย่างที่บอกว่าเราสร้างมาเพื่อนักท่องเที่ยวเลยนะครับเราต้องการทาร์เก็ตของเราก็คือนักท่องเที่ยวอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าดูใช้บริการเรือท่องเที่ยวนะครับเรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทของเราเนี่ย90-95%เป็นนักท่องเที่ยวไม่มีคนไทยนะครับคนไทยของเราเนี่ยที่ใช้บริการจริงๆเนี่ยเป็นคุณหมอนะครับเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเนื่องจากว่าหนึ่งในท่าเรือนั้นเนี่ยเราจอดที่ท่ารถไฟนะครับท่ารถไฟก็คืออยู่เยื้องกับเราไปนิดเดียวนะครับอยู่ฝั่งศรีราชก็คือถ้าเกิดเราลงที่ท่าเรือรถไฟเนี่ยก็คือเดินเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าคนไทยที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็คือเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็นนักศึกษาแพทย์เป็นอะไรพวกนี้นะครับหลักๆนะครับไม่ได้แปลว่าเราเสิร์ฟท่องเที่ยว 100% แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้สิทธิพิเศษกับคนไทยด้วยคือเราก็มีตั๋วพิเศษสำหรับเราคนไทยนะครับในราคา30 บาทซึ่งจะต้องซื้อเป็นเล่มนะครับอย่างเช่น10 ครั้งขึ้นไปนะครับซื้อเป็นเล่มเลยนะครับอันนี้เราให้สิทธิพิเศษสำหรับคนนี้สำหรับคนไทยพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเรามีมัคคุเทศก์นะครับถ้าเกิดลงเรือของเราไปเนี่ยอย่างแรกที่คุณจะเจอคือมัคคุเทศก์รอหลังเรือนะครับยืนหลังเรือให้บริการให้โอเคคุณเป็นยังไงระวังนะครับเวลาขึ้นเรือแบบไหนยังไงเวลามีคำถามนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าช่วงหลังเนี่ยมันมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นซึ่งนักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมัคคุเทศก์ของเราหรือว่าไกด์ของเราก็จะพูดได้ประมาณ3 ภาษาหรือ4 ภาษาหลักๆก็คือภาษาจีนขอโทษภาษาอังกฤษภาษาจีนเกาหลีนะครับหรือบางคนก็อาจจะพูดฝรั่งเศสได้บางคนแล้วแต่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ไกด์แต่หลักๆที่เรารีเควสไกด์เข้ามาก็คือภาษาอังกฤษนะครับไกด์ทุกคนของเราเป็นมาตรฐานภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับแล้วก็เราให้มีมัคคุเทศก์เพราะว่าเราจะต้องเสิร์ฟลูกค้ามากขึ้นคือเวลาลงเรือไปเนี่ยอีกอย่างที่เรามีก็คือระบบ announcer คืออะไรระบบ announcer ก็คือนี่ครับก็คือเป็นเสียงภาคบนเรือเวลาที่เราขึ้นเรือไปเนี่ยผ่านสถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยระบบ announcer เนี่ยก็จะบอกว่าสถานที่สำคัญตรงเนี้ยมันเป็นอะไรมีประวัติแบบไหนเปิดปิดยังไงมันสามารถเข้าไปชมได้ไหมนะครับมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณระบบ announcer เป็นภาษาไทยหรือเปล่าก็คือเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะครับจะผ่าน2 ฝั่งแม่น้ำอะไรที่เป็นสถานที่สำคัญในตลอดแนวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถ้าเกิดเรือเราผ่านเนี่ยเรือเราก็จะพูดตลอดนะครับแม้กระทั่งจอดรวมไปถึงเวลาที่เราจะจอดเทียบท่าเรือนะครับถึงท่าเรือที่เราต้องจอดแล้วเนี่ยระบบก็จะบอกพรีแพร์นะเตรียมแล้วคุณก็มาระวังด้วยนะครับอย่าลืมของนะครับรวมไปถึงคุณจะต้องเตรียมตัวขึ้นเรือแล้วภายใน2 นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีไกด์เพราะว่าอย่างที่บอกหุ่นยนต์มันไม่สามารถเทคเซอร์วิสคนได้เพราะฉะนั้นมัคคุเทศก์เนี่ยความเป็นมนุษย์เนี่ยมันยังเป็นจุดเด่นอยู่ตรงนี้ก็คือเราสามารถรับลมเขาเรียกรับแรงกระแทกของผู้โดยสารได้เราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้หุ่นยนต์แก้ไม่ได้แต่มนุษย์หรือว่ามัคคุเทศก์ตรงนี้แก้ได้เขาสามารถตอบปัญหาลูกค้าได้ลูกค้าต้องการอะไรของหายไหมทำอะไรได้มั่งหรืออะไรเงี้ยครับตรงนี้เป็นจุดเด่นของเราครับซึ่งเราก็มีแนวทางการป้องกันมากขึ้นนะครับในอนาคตอันนี้เราก็ทำร่วมกับเรือด่วนเจ้าพระยาหรือเรือโดยสารนะครับเรื่องการปรับปรุงท่าเรือปรับปรุงโป๊ะต่างๆนะครับให้ได้มาตรฐานมากขึ้นนะครับโป๊ะอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยหรือว่าการจอดเทียบเรือในอนาคตเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราใช้วิธีการจอดแล้วก็คล้องเชือกนะครับในท้ายถอยเข้าออกคืออย่างนี้เวลาที่เขาจะจอดเรือเนี่ยเขาจะมี
ช่างเครื่องหรือเขาเรียกว่าพนักงานของเชือกนะครับอยู่ท้ายเรือ เวลาที่เขาจะจอดเขาจะเข้ามาจอดอย่างนี้ปุ๊บแล้วคนของเชือกก็จะคล้องเชือกก่อนหมุนแล้วเรือก็จะเดินหน้าเรือเนี่ยมันจะเด้งไปข้างหน้าแล้วเรือก็จะถอยหลังมาให้มันตรงนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้สปินแบบนี้นะครับมันทำหนึ่งเนี่ยสูญเสียน้ำมันสองคือเรือกระแทกกระโป๊ะในอนาคตวิธีการแก้ไขของเราก็คือเราเนี่ยนำเทคโนโลยีของเรือต่างประเทศมาใช้ก็คือเราติดแถมแม่เหล็กไว้ที่โต๊ะขอโทษไว้ที่โป๊ะกับไว้ที่เรือนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรือมันอยู่ใกล้กันเนี่ยแม่เหล็กมันก็จะดูดเข้าหากันปึ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องใช้วิธีการคล้องเชือกแล้วมันใช้คล้องเชือกจริงแต่ใช้คล้องเชือกเนี่ยเป็นระดับที่2แทนแต่เรือเนี่ยมันจะถูกดูดแบบนิ่มๆเข้าไปที่โป๊ะนะครับอันนี้มันจะช่วยลดการกระแทกของเรือเวลาผู้โดยสารขึ้นลงเรือต้องกระโดดต้องจัมป์ต้องอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ละมันจะเป็นแรงดึงดูดที่มันไม่มีใครที่แบบลบแรงดึงดูดได้แรงดึงดูดคือเสถียรที่สุดละนะครับก็จะเป็นอันนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับรวมไปถึงการปรับปรุงท่าเรือในอนาคตซึ่งมันก็เป็นอีกเฟสหนึ่งด้านประชากรนะคะกลุ่มลูกค้าของเราส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวซึ่งจะเดินทางมากับครอบครัวแล้วก็ราคาของค่าโดยสารเนี่ยไม่ได้แพงมากซึ่งสามารถเข้าถึงได้ทุกระดับของกลุ่มลูกค้าค่ะด้านสังคมนะคะเมื่อบริษัทที่เราศึกษาเนี่ยเขามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มีกลุ่มของครอบครัวหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาใช้บริการมากขึ้นค่ะด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการมากขึ้นเนี่ยจะทำให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะหันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะแนวทางการบริหารของบริษัทและการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เนี่ยมันเป็นไปได้จริงแล้วก็จะทำให้บริษัทเนี่ยพัฒนามากขึ้นค่ะ